สวัสดีครับมื่อนี้ก็พบกับผมในช่องบาวอีสานไทยบ้านด้วยกัน EP 2 EP แรกก็ทายไปแต่โดนแหละครับ อันนี้เพิ่งขึ้นได้มั้งครับก็เลยเฮ็ดครั้งที่2มื่อนี้ครับเมนูห้องนี่ลูกชิ้นทอด เห็นไหมครับเนี่ยลูกชิ้นทอด หมูกรอบจักกรอบบ่กรอบ แล้วก็มีข้าวเหนียวปั่นนึงครับ แล้วก็ผักตำบักแตงนี่เห็นไหมครับตำบักแตงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบาวอีสานไทยบ้านเดียวกันน้ำด้วยครับมาเอามากินกันเลยครับข้าวเหนียวเตรียมกับข้าวกับปลามากินน้ำกันครับนะครับตำแกงกินตำแตง3 ทุ่มเลิกครับแซ่บๆนัวๆน้ำกันอีสานอาหารอีสานบ้านเฮาหมดได้เฮ็ดคลิปกับเฮ็ดได้สักคลิปที่2นี่แหละ EP 2จะสีร่งเรื่อยๆอยู่ครับหมูกรอบทั้งหลายแต่กรอบบ่กรอบนะพี่น้องมาเลยครับพี่น้องจวดนั่นกันขอแรงครับแรกๆเนาะครับก็บ่กล้าเห็นหรอกก็เบิ่งพวกไอ้ทั้งหลายเนาะใน YouTube เห็นไอ้บ่าวเท่าไงกินว่าเอ้ยจุเป็นแซ่บแท้คนเฮาครับต้องลองเห็นในสิ่งที่เขามาบ่ลองบ่รู้ครับลองไปก่อนผิดถูกจังว่ากันนะครับเต้ากรอบเลยพี่น้องหมูกรอบ
อืมคือมีเสียงผมมองบานนะเดี๋ยวสิลงคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับ มุมกล่องอาจจะบดีนะก็ใส่โทรศัพท์นี่อะไรมือใหม่นี่มอตำจังน้ำเต็งเลียงอยู่ฟังช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดเนาะก็ดูแลสุขภาพไปของมาแสบคือเกากินทั้งเทียกระแสบมือเดียวว่างๆนะครับหรือว่าบ่มีเหตุผิดพลาดทางเทคนิคก็สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆก็อย่าใส่มือนะครับแต่จำนำก็บางครับทำเองครับทำเองกินเองแซ่บเองผมอาจจะบอกบ่ค่อยหลายนะครับเพราะว่าเวลากินแล้วเขาก็แบบว่าเปล่ากินให้มันอิ่มเป็นคนกินมากครับกินได้บ่หลายคือแต่ก่อนแต่ก่อนเห็นไปหมูกระทะ2-3 เตาก็ต้องเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวนี้โอ้เตาเดียวก็บ่ไหวแล้วเบิดยุคแล้วมั้งอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำสำหรับช่องบ่าวอีสานไทยบ้านเดียวกันนะครับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวซีลงคลิปไปเบิ้งเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ